สวัสดีครับวันนี้ขนมปังจะมารีวิว รีวิว รีวิวรถเคนครับอันนี้เพิ่งซื้อมาเลยรถเข็นครับรถเข็น นี่ รถเข็น นี่รถเคนนะให้ดูที่สอง ตรงนี้ลูกให้ตรงนี้ ทำมาสองตรงนี้รถเคนซื้อมาเดี๋ยวพ่อช่วยแกะนี่รถเคนแบบไม่ใช้ถ่านนะครับ เป็ดยิงเดอ นี่ครับ นี่ นี่รถเคนอันนี้ใช้เป็นตัวหมุนมีตัวหมุนขนมปังนั่งนี่ครับเดี๋ยวให้ขนมปังหมุนนี่ยืดออกได้ยืดออกได้มีตัวรัดมายืดมาแล้วนี่แล้วก็หมุนนี่เฮ้ยเดี๋ยวกันนี่แหละหมุนนะครับหมุนนี้มันจะมีตัวปรับหมุน2ตัวก็คือปรับหมุนยกคานขึ้นนะครับยกคานขึ้นนี่กับตัวนี้หมุนยกตะขอเป็นตะขอเหล็กนะครับตัวนี้มันจะมีแบบเหล็กกับพลาสติกแต่เหล็กนี่จะทนกว่านะครับอะไรเดี๋ยวมายกอะไรดีหาของยกหน่อยลูกแล้วไดโนเสาร์ไปไหนหมดละสัตว์ทั่วไปสัตว์ไปไหนหมดยกไดโนเสาร์ขึ้นให้พ่อดูหน่อยสินี่อันนี้ลงหมุนลงก่อนลงนี่หมุนครับหมุนแล้วยิ้มคล้องไดโนเสาร์คอนตัว คล้องลงไหนคล้องแบบนี้ลูกเดี๋ยวพ่อทำให้ดูคล้องแบบนี้รอดจมนี่คล้องแล้วก็ห้อยนี่เห็นไหมโอ้ของหนักเดี๋ยวรถเอียงหมุนเฮ้ยได้เสาหนักเลยนี่ช่วยจับหมุนแล้วนี่ขึ้นละนี่โอ้ยกได้ละห้อยอย่างเนี้ยยกช้างได้ไหมนี่ได้ไหมครับลองยกดูหมุนอีกโอ้ขึ้นละครับโอ้ช้าขึ้นละนี่ได้ละน้ำหนักกูยกกวางขึ้นครับหมุนได้ไหมเอาพันนี้ก็ได้ลูกนี่ถ้าไม่ดูเอาคล้องไม่ใช่แบบนี้นี่เดี๋ยวนี่แบบนี้เอากวางมาวางบนสายลูกนี่เอากวางมาวางบนสายนี่แล้วก็อันนี้เอาเหล็กนี้คล้องตรงนี้นี่เห็นไหม
ลองทำไหมครับ เหรอ ขนมปังลองทำเอากวางมาวางบนสายกวางมาวางบนสายแล้วก็เอาตะขอมาคล้องนี่คล้องเชือกมันนี้ได้ละ ไม่ได้ เอานี่ไงแบบเนี้ยเอามาวางนี่แล้วก็เอามาคล้องนี่วางแล้วก็มาคล้องนี่เห็นไหมไม่ได้ ทางหนูจะทำมาทำเลยครับแล้วก็เอามาคล้องนี่ได้แล้วนี่หมุนขึ้นได้แล้วไงได้หมดแล้วลูกหมุนขึ้นเลย ทีเล็กที่ผมไม่ได้หอยหลูไม่ได้หอย ครับอันนี้มันลงขึ้นโอ้ขึ้นสุดแล้ว เด้งเลย อะไรตี อ่ะ อะไรตี อะไรตี มันหล่นเลยเกี่ยวกับค่าหมุนโอ้จับด้วยโอ้มันต้องล้มเอามือจับมันด้วยลูกเอามือจับนี่จับไม่ให้มันลงหมุนโอ้สุดแล้วขึ้นสุดแล้วครับ